ฆ่ามึงไอ้เหี้ย ไอสัตว์จิตวิทยากูยังเขียน300เลยไอ้เฮียวันนี้ฟัง เฮ้ยอะไรเซ็กกู สแปมไลค์กูอีก บางทีมัน1,000-2,000คำเลยครับ โอ้ my god มึงดูเฮียอะไรเนี่ย กูจะสุดสายไซเลนแล้วที่กูจะทำบอลใส่ออนไลน์โพลิชันแล้วครับชุด now โอเคโหกูมอน โอ้ this chick ทำแบบนี้มันฟักเกอร์มึงชุบไปซะโอ้ยกูไปไหนกันมา ไม่ใช่มันคือคำถามเช็คสุขภาพหรืออะไรเนี่ย กูเป็นอมตะเลยอ๋อ What the dog shit What happening to me ไอ้เหี้ย It is a dream ไอ้สัตว์ It is dream or reality ไอ้ What the fuck โอเคผมไม่เห็นแล้วเพราะว่าโดนต่อยแล้วน้ำหนึ่ง yes ช่วยนิวเร็ว โอ้โห what the fuck what the fuck what the fuck what that you ไอ้เหี้ยมึงหลอมเคยชีวิตมึงไอ้กูไม่ โอ้โห Goodbye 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 โอ้ yes I wish you good luck and goodbye ไอ้เชี่ยโอ้เอาประกับ No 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 don't you baby If you interested me Subscribe my channel please อะไรวะ